ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายภาษาธรรมในวันนี้อาตมาภาพจะเสนอคำว่ากามคุณคำว่ากามคุณนั้นก็คือสิ่งที่น่าปรารถนาสิ่งที่ชวนให้รักสิ่งที่ชวนให้ใคร่หรือว่าสิ่งที่พาใจของเราให้ไปมีความกำหนัดยินดีกามคุณนั้นมีอยู่5ประการด้วยกันนั่นก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือว่าการสัมผัสถูกต้องมีคำเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นจกามคุณอาจจะเป็นวัตถุกามคือกามคุณที่เป็นวัตถุคือต้องอาศัยวัตถุจึงมีความต้องการเกิดขึ้นวัตถุหรือว่าไม่ว่าจะสิ่งที่มีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตเมื่อสามารถจับต้องถูกต้องรับได้ในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อรับมาแล้วก็เป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ของความชอบเป็นอารมณ์ของสิ่งที่น่าปรารถนาชวนให้รักชวนให้ใคร่ต่อไปอีกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็คือรับมาได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองกามคุณนั่นเป็นอารมณ์หรือว่าสิ่งที่ดึงจิตดึงใจให้คนเรานั้นเข้าไปมีความปรารถนามีความใคร่มีความต้องการจึงเรียกไปอีกอย่างหนึ่งว่ากามารมณ์ไม่ว่ากามคุณหรือว่ากามารมณ์ก็เกี่ยวเนื่องด้วยกับวัตถุที่น่ารักน่าใคร่น่าต้องการนั่นเองฉะนั้นมนุษย์ปุถุชนนั้นถ้ามีความรักก็คือมีกามคุณนั่นเองแต่ถ้าเราพูดถึงกามคุณนั้นก็จะตกใจกลัวแต่จริงๆแล้วคำว่าความรักที่คนทั่วไปได้พูดกันนั้นบอกรักให้กันนั้นที่สุดก็เรื่องของกามนั่นเองกามก็คือเป็นในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นแหละเป็นสิ่งที่มนุษย์ปุถุชนทั้งหลายมีความต้องการฉะนั้นคำว่ากามในทางพระพุทธศาสนาท่านก็ให้ธรรมะหรือว่าให้คำที่เป็นสติยึดโยงให้จิตของเราไม่ไปหลงมัวเมาในสิ่งเหล่านี้ซึ่งมาในพุทธกาลนิกายธรรมบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่านาคาหาปะนะวัตเตนะติติกาเมสุวิชติซึ่งก็แปลว่าความอิ่มในกามทั้งหลายย่อมไม่มีเพราะฝนคือกาหาปะนะนั่นก็คือจะเอาเงินเอาทองที่ตกมาจากท้องฟ้ามากมายสมัยก่อนเขาเรียกกหาปณะถ้าสมัยปัจจุบันก็คือเงินนั่นเองให้เงินทั้งหลายตกมาจากฟ้าคว้าเหมือนกับฝนก็ไม่สามารถที่จะซื้อให้ใจคนนั้นอิ่มในกามได้ฉะนั้นใจคนของเรานั้นจะหยุดได้ก็คือต้องใช้หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาก็คือปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาก็เพื่อที่จะยับยั้งไม่ให้กามเกิดขึ้นในปัจจุบันและยังลดเลิกละได้ในที่สุดในทางพระพุทธศาสนาก็จึงมีวิธีเดียวก็คือการเจริญวิปัสสนาภาวนานั่นเองกินกามเกียรติมนุษย์ชอบแสวงหาวัตถุกามเกาะติดพิษสมัยเป็นตัณหาสัมผัส
สนองใจตัวอะไรไฟฟ้าหามาต้องเสพเอ่ยภาษาธรรมในวันนี้อาตมาภาพขออวยพรให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในข้อหน้ากันเทอญเจริญพร